สวัสดีแขกทุกผู้ที่เกี่ยวทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้จัดวาไรตี้สักช่วงแล้วกันเนาะเธอจะรักฉันไว้ทำไมก็ในวันนั้นเธอเป็นคนทิ้งฉันไปน้ำเขาอาจลาเย่เธอจะรักฉันไว้ทำไมจะบอกกับเธอคือไม่ทิ้งฉันไปบอกกันทีเธอที่รักความรักของเธอที่พอกับการno เมื่อเธอมีเขาแล้วที่จ้องฉันไว้เธอไม่คือเพราะอะไรเมื่อเธอมีหัวสายใจฉันก็พร้อมจากไกลแบบมีซีรีเมื่อเธอมีเขาแล้วที่จ้องฉันไว้ทำสมไปกินหนาวสันติความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้ที่นี้ก็เฝ้านี้เธอบอกเลยฉันไม่อ่อนซอนเจ็บกี่ครั้งก็ยังไม่จืดแต่เธอก็ทำแต่คุณตะปูแต่ใจเจ้ากำยังอยู่ซื่อๆอยู่มองว่าฉันมันเป็นกระบือหมดรักกันแล้วก็ปล่อยมืออีกน้องขึ้นไว้เข้าใจบอกอีพาอักษรยอno เมื่อเธอมีเขาแล้วที่จ้องฉันไว้เธอมาคือเพราะอะไรเมื่อเธอมีหัวสายใจฉันก็พร้อมจากไกลแบบมีซีรีเมื่อเธอมีเขาแล้วที่จ้องฉันไว้ต้องสมไปกินหนาวสันติความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้สิ่งนี้ก็เฝ้านี้แต่บอกเลยฉันไม่อ่อนซอนขอบคุณนะครับพี่ชาย2 คนนะฮะโยกแล้วครับตอนนี้ยาวๆครับยาวๆโอ้โหท่านี้ท่านได้แต่ใดมาครับเมื่อเธอมีเขาแล้วที่จ้องฉันไว้เธอมาคือเพราะอะไรเมื่อเธอมีหัวสายใจฉันก็พร้อมจากไกลแบบนี้ซีรีเมื่อเธอมีเขาแล้วที่จ้องฉันไว้ต้องสมไปกินหนาวสันติความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้สิ่งนี้ก็เฝ้านี้เมื่อเธอมีเขาแล้วที่จ้องฉันไว้จะมาคือเพราะอะไรเมื่อเธอมีหัวสายใจฉันก็พร้อมจากไกลแบบมีซีรีเมื่อเธอมีเขาแล้วที่จ้องฉันไว้ต้องสมไปกินหนาวสันติความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้สิ่งนี้ก็เฝ้านี้แต่บอกเลยฉันไม่อ่อนซอนขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยแล้วกันนะครับโอ้โยกไว้ยาวๆนะครับช่วงนี้ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่อยู่ในใจแล้วกันนะครับโอ้โหเอาวันนี้ด้านหน้าเวทีมีคนไหนโสดหรือเปล่าคนโสดมีไหมฮะยังโสดใช่ไหมครับโอ้โหอันนี้โสดอะไร2 คนอะไร2 คนเนี่ยอ๋อโสดลูกหนึ่งโอเคครับสุดยอดนะพิเศษเพลงนี้แล้วกันนะครับสำหรับพี่ชายด้านหน้าเวทีแล้วกันนะจ๊ะเลยน้องลาเลยย้อนลายืนเดียวมึงได้น้องเป็นคนใส่ส่วนผู้คนแต่จะมีใจนะบอกคนหน้าตาวอล้อคืออายมักก็มักจะได้น้องผู้คนเทใจมันเสียอยากจะขอเป็นแฟนน้องลาน้องควงแขนน้ำไอมักแล้วก็มักหักหวังเพื่อใจและสตั้งบันกันและไอหายมักแล้วก็มักว่าได้มักได้ใจวัดทั้งใส่ทั้งตบสิบอยไม่เป็นคอสิอ้อนให้บอกไปแต่งที่สอนกาดองของน้องสิแพ้ในห้องแก้มแดงไอ้สิยืนสู้ได้มันปวดหูพากูว่าต้องสั่นบอกว่าต้องหุ่มว่าต้องหุ่มว่าต้องหุ่มแล้วไม่ได้มีสิข้างหุ่มมีนอนน่าสบายได้อุ่นไล่มันเป็นลมประมุนแล้วสิคอยพัดวีได้กินแนวได้สิให้คนที่สิตรงพัดโมกเจก็ตามใจเลยลาน้องลากับกันนวลตักใส่ซองไปยังเนี่ยมันเหลือใจเธอน้องแหง
มักลายยังจะเป็นแฟนน้องสิว่าได้หรือว่ามีภัยอยู่ในใจเราบอกอินใจไอ้คำนามักแล้วก็มักละฮักน้องเบิดใจสาบานให้เกือบไอ้หายมักแล้วก็มักว่าได้มักแต่ใจเบิดทั้งใส่ทั้งตับที่ไม่เป็นขอสิอ้อนให้บอกไปแต่งสอนกาดอกของน้องสิแพงที่หอมแก้มแดงให้สิยืนสู่ได้มันกว่าต้องดูพาก็บ่ต้องซักเขาก็บ่ต้องหุบบ่ต้องหุบบ่ต้องหุบแล้วไม่ได้มียุคสกาคุกกี้นอนนักสกอตได้อุ่นไล่อุ่นไล่อุ่นล่าหอยพี่ลมบ่มุนแล้วสิคอยพักทีที่กินแนวได้สิให้คนที่สิต้มผัดมุกทีก็ตามสิเลยล่ะลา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 เลยเลยน้องลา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 เลยเลยคำลาซาดาดาดาจ้าจ้าซาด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 าซาดาดาดาซาดาดาดาโอ้โอ้มักแล้วก็มักฮักน้องเบิดใจสาวบ้านให้เกือบไอ้หายมักแล้วก็มักว่าได้มักแต่ใจเบิดทั้งใส่ทั้งตับสิบอยไม่ไปขอสิอ้อนให้บอกไปแต่งสอนกาดองของน้องสิแพงที่หอมแก้มแดงไอ้สิยืนสู่ได้รักก็บ่ต้องหูฟ้าก็บ่ต้องซักก็บ่ต้องหุบบ่ต้องหุบบ่ต้องหุบแล้วเมื่อใดมียุคสกางมุกที่นอนนักสปอยอุ่นไล่อุ่นไล่อุ่นล่าหันไปลมบ่มุนแล้วสิคอยพัดพีกินแนวได้สิให้คนที่สิต้มผัดมุกเจก็ตามใจเลยลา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 เลยเลยน้องลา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 เลยเลยคำลาด้านหลังว่ายังไงฮะด้านหน้าเวทีได้นะครับตอนนี้สุดยอดครับโยกด้านหลังตากล้องเราไม่เห็นนะครับเชิญด้านหน้าเวทีได้นะครับช่วงนี้พิเศษผลงานเพลงนี้แล้วกันนะครับร้องได้ช่วยกันเด้อโอ้นั่นมันบักแตงโมโอ้นั่นมันบักสุโมโอ้นี่คงเป็นบักพาอ่อนโอ้คือมนุษย์อ่องตองแถวโอ้ก็เป็นตะมันยกร้องเสียงนอนบาดเหลือใจโอ้คือมันใหญ่อหาเองแถวโอ้ละเฮละละอยากไอ้คือสิเป็นตาเบคันเห็ดน้ำโอ้บอกว่าไอ้นั้นมักก็ดีโอ้บอกว่าไอ้แพ้ความข่าวจังสิแต่ดีละเทิงข่าวเทิงเงาเทิงไงลูกคนไหนมันถือใจถึงน้องนั่นแล้วเป็นละของแถวบอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่เป็นยังไงมาหลายเทนี่หลายตอนนั้นจะใส่มาได้บอกมาก็เป็นตายเลยใจเก็บไปวันคิดพอเจ้าได้ก่อนได้หอมได้ดมดมชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้หอดโอ้ยคือสิดึงไปแบบนี้ทุกอย่างก็ตอนเกือบอันนี้มาทงเลยเก็บปักหอยมาก่อยกินกับโจ้มือนี่สิเอาเขากินเหล้าไปหาแนวมาเมาสเปมาโยกได้สายได้นะจ๊ะช่วงนี้มีนมสายนมมีตูดสายตูดนะครับโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้คือว่าไงเอาหาเองแท้โอ้ไรอยากได้คือสิเป็นตาเบกคันเวียดนามว่าว่าไอ้นั้นมักก็ดีว่าว่าไอ้แพ้ความข่าวจังสิแต่ดีละเทิงข่าวเทิงเงาเทิงไงลูกผู้ใดมาถือใจถึงน้องอันนั้นแล้วไม่ละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่เป็นยังไงมาหลายแท้ไอ้ไรจังนั้นใส่บ่ได้วงมาก็เป็นตายและใจจะเก็บไปวันคิดพออ่านเจ้าวันนี้ก่อนในห้องนี้ดมดมชื่นนี้ชมนี้ดมเจ้าได้อ่อนคือสิดิ้นเป็นแบบนี้ทุกอย่างก่อนเกิดอย่างนี้นะทวงหน่อยเก็บปักหอยมาก่อยกินกับโจนี่สิเอาเขากับเราไปหาแนวมาเมาทำแม่โอ้นุ่นบักแตงโมโอ้นี่บักสมโอโอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอมโอ้โอ้โหมาแล้วครับขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณวันน้ำใจด้วยเลยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปค้าของกันนะครับมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังจะยังเป็นยังนอบ้านเขาแล้วมือนี้บ้านเฮามีบุญแล้วมีบุญผับปาเอาสิออกไปวันอาหาร
อยอยู่ใส่สิขับรถออกไปรับผู้สาวไว้มาสร้างเป็นแต่มาบัดนี้ผู้สาวมีผัวใหม่โอ้โหสิเห็นจังใดนอกคราวนี้ลาเพื่อนเอ่ยอย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องอย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องขาพ้องแล้วแล้วก็แล่นลงทงแล่นลงทงแล้วก็ไปหาปลาแล้วก็เดินมาบนแล้วมาบนกินน้ำกันเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องอย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องอย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อคราวนี้ลาเพื่อนเอ่ยอย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องอย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องขาพ้องแล้วแล้วก็แล่นลงทงแล้วก็ไปหาปลาแล้วก็ได้มาบนแล้วมาบนกินน้ำกันเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้ออย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องอย่าดองแล้วก็ไปขาพ้องเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อนั่งเด้อละเด้อนั่งเด้อขอบคุณหน้าเวทีด้วยเลยกันนะครับโอ้ยเมาหรือยังครับเมาหรือยังไม่เมาก็เต้นได้นะจ๊ะโอ้โหผมไม่ดื่มครับคอแห้งไหมฮะเดี๋ยวมือคีย์บอร์ดเราดีกว่าครับโอ้โหเฮ้มือนี้คอยเพิ่งไปมาใส่ถอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่งซ่อนอยู่บวกเพิ่งได้ห่วงมาเกียรตินาแวงดาในกบหน่อยมื้อนี้เฮียนคอยประมาณ6 โมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแรงหอมนิดกินตำดังมีตำบักคนหมอหวกและกุ้งหางสอนในใจดังกำลังนักแม่ค่อยใส่ถึงอยากสิฮ้องอยากสิให้เพิ่นบอกค่อยให้เฝ้าไว้เอาหอมพวกให้ภาษาก่อนขึ้นไปฮอดเฮือนป้าหาป้ามาก็หอนป้าแล้วบ่อยู่บ้านหอมของเอาไปฝากป้าปีหน้าเลยให้เป็นหน้าหัวตากับรถสักอย่างหัวแหกลูกค้างหัวรถกันเลยฮะเปิดแห้งของคุณเดือดคุณฝ่าห้องคุณกันตกเขาหาหัวเลยมาหัวทำกันตกกระเมาหอยหมกหัวหอมของเอาไปฝากป้าปีหน้าเลยให้เป็นหน้าหัวตากับรถสักอย่างหัวแหกลูกค้างหัวรถกันเลยฮะเปิดแห้งของคุณเดือดคุณฝ่าห้องคุณกันตกเขาหาหัวเลยมาหัวทำกันตกกระเมาเปียกหอนหมกหัวขอบคุณสำหรับเบียร์แก้วเมื่อกี้นะสู้เฮ้มาสู้ระยะทางมันก็ไกลห่างกว่าสิฮอดเงินโหแล้วหนวยลายหูอยู่ดอกว่าเป็นลูกก็ใส่เอาละทั้งสิห่างรถพ่อกะสุดมากเราหูกะหิวกะหิวเขาโอ้ยโอ้ยพ่อหมกของเอาไปฝากป้าปีหน้าเลยให้เป็นหน้าหัวตากับรถสักอย่างหัวแหกลงข้างหัวรถกันเลยฮะเปิดแห้งเอาไปดึกคุณฝ่าห้องคนกับตบคำหาดหัวอะไรมาหอดทำบนโต๊ะคำเอาเบียดหอดหมกหัวพ่อหมกของเอาไปฝากป้าปีหน้าเลยให้เป็นหน้าหัวตากับรถสักอย่างหัวแหกลงข้างหัวรถกันเลยฮะเปิดแห้งเอาไปดึกคุณฝ่าห้องคนกับโต๊ะคำหาดหัวอะไรมาหอดทำบนโต๊ะคำเอาเบียดหอดหมกหัวเอาหมอนน้ำมองบอกไฟไว้กลางหัวแกงหัวนาดูไว้บ้านเล่าหูบ่หูเอาหอบอกพวกไปฝากป้าไว้บ้านเล่าหูบ่หูเอาหอบอกหัวไปฝากป้าขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะฮะช่วงนี้วันนี้เรามีนักร้องรับเชิญนะครับวันนี้ทางท่านเจ้าภาพได้รับเชิญมานะฮะ